สวัสดีค่ะนางสาวรวิวรรณจังหวัดรหัส5310061113ค่ะวันนี้จะมาทำการบ้านชิ้นที่11นะคะเราในการบ้านส่วนนี้เราจะใช้คำสั่ง export view นะคะเริ่มแรกให้เราเปิดไฟล์ประกอบที่เราต้องการทำขึ้นมาอันนี้จะเลือกเป็นไซเลนเซอร์ของกล้องของ BB กันนะคะค่ะตอนแรกนะคะให้เราเช็คก่อนว่ามีจุดซับซ้อนกันหรือเปล่าโดยใช้คำสั่ง interference detection นะคะแล้วก็เลือก calculate ค่ะก็จะขึ้นว่า no interference นะคะแปลว่าไม่มีจุดทับซ้อนนะคะต่อไปนะคะเราจะทำการ export view นะคะให้เราไปที่ configuration manager ค่ะคลิกขวาที่ส่วนประกอบนะคะแล้วเลือก add configuration ค่ะเขียนชื่อเป็น export นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะทำการ export ค่ะให้เราใช้คำสั่ง export view นะคะอันแรกเราก็จะดึงฝาหลัง silencer ขึ้นมานะคะต่อไปก็จะดึงสปริงค่ะมันค่อนข้างจะยาวนะคะอันนี้เราเลื่อนขึ้นไปอีกค่ะต่อไปนะคะเราก็ดึงฝาหน้า silencer ออกดึงออกมาเยอะนะคะต่อไปนะคะข้างในนี้จะมีฟองน้ำซับเสียงนะคะเราก็ดึงออกมาอันนี้เลือกผิดนะคะเลือกที่ตัวฟองน้ำซับเสียงแล้วดึงออกมานะคะอันนี้เราก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันยาวค่ะต่อไปเราก็จะใส่เส้นนะคะเราจะใช้คำสั่ง export line sketch ค่ะก็ตามนี้เลยอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะนี่นะคะเราจะเลือกส่วนลำกล้องนะคะกับฝาหลังไซเลนเซอร์นะคะต่อไปนะคะก็ตรงลำกล้องนะคะกับฟองน้ำซับเสียงกับลำกล้องแล้วก็ฟองน้ำซับเสียงกับชุดฝาหน้าไซเลนเซอร์ค่ะก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับการ Export View ของ Silencer ค่ะขอบคุณค่ะ